แมวชื่ออะไรพี่หมีชื่ออะไรเพราะทางเราเตรียมให้หมดเลยนะคะพี่แมวของเรากำลังเดินทางมาแล้วนะคะขอเชิญพี่หมีพี่แมวและพี่มัสคอตด้านหน้านิดนึงนะคะโชว์ตัวให้น้องๆดูสักครู่หนึ่งนะคะ เห็นในนี้เห็นตัวนิดเดียวตัวจริงตัวเบลเลอร์เลย เดี๋ยวน้องๆนะสามารถถ่ายรูปได้กอดได้ไปโดดเกาะได้ก็ไหวแต่อย่าทำหัวพี่หมีหลุดนะคะจับได้ของได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้เรามาได้ถ่ายรูปกันหมดเลยทั้ง4 คนนะคะต่อไปจะเป็นเดี๋ยวจะเข้าพิ